พวกเรารุ่นหลังๆเนี่ยนะมันจะต่างกับนักปฏิบัติรุ่นก่อนๆนักปฏิบัติรุ่นก่อนๆเข้าวัดอะไรเนี่ยสิ่งแรกที่ทำก็คือขอศีลนะขอศีลก่อนของเราเนี่ยเข้ามาก็อยากรู้วิธีเจริญสติเจริญปัญญาอะไรเงี้ยจุดตั้งต้นแตกต่างกันยุคเราเนี่ยให้เทศเรื่องศีลให้ฟังนี่กลุ้มใจตายเลยรู้หมดแล้วนะรู้หมดแล้วแต่ไม่ได้ทำนะรู้อย่างเดียวคนรุ่นก่อนนะ30-40 ปีก่อนอะไรเงี้ยที่หลวงพ่อเข้าวัดนะเขาไปถือศีลกันเป็นจุดตั้งต้นที่ดีนะอย่างพวกเราคิดจะเจริญปัญญาเนี่ยบางคนก้าวกระโดดอย่างก็จะเจริญปัญญาจะดูจิตจะอะไรเงี้ยหวังว่าจะได้มรรคผลเร็วๆมองข้ามบทเรียนสำคัญไปเรื่องศีลนะบทที่1เลยศีลสิกขาบทเรียนที่2ก็พัฒนาขึ้นมาสู่จิตสิกขาเรียนรู้จิตจนกระทั่งได้สมาธิที่ถูกต้องบทเรียนที่3นี่ปัญญาสิกขามีครั้งหนึ่งนะอยู่กับหลวงปู่เทศนะท่านปราลบให้ฟังบอกว่ามันมีชาวพุทธเรานี่แหละบางนิกายนะบางนิกายมุ่งไปที่ปัญญาคือท่านพูดถึงเซนนะเซนที่เข้ามาเมืองไทยยุคแรกๆเป็นการแปลหนังสือแปลตำราของเซนกันอ่านแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องของการเจริญปัญญาละเลยเรื่องศีลละเลยเรื่องสมาธิกันพูดกันเดี๋ยวก็ว่างเดี๋ยวก็ว่างนะไอ้นั่นก็ไม่ยึดไอ้นี่ก็ไม่ยึดอะไรเงี้ยท่านบอกท่านเห็นจุดอ่อนของเซนอันนี้ต้องวงเล็บนะว่าเซนในเมืองไทยที่เข้ามายุคแรกๆคือมาแต่ตำราว่าจุดอ่อนคือละเลยเรื่องศีลและเรื่องสมาธิท่านวิจารณ์ท่านวิพากษ์นะว่าเดินปัญญาโดยที่จิตไม่มีศีลไม่มีสมาธิเนี่ยใช้ไม่ได้ซึ่งมันก็ใช้ไม่ได้จริงๆอยู่ๆเราเจริญปัญญาไปเลยนะเราจะเซลล์จัดมากเลยไอ้นั่นก็รู้ไอ้นี่ก็รู้นะเหมือนพวกที่เรียนเยอะๆเรียนธรรมะมากๆนะเซลล์จัดนะดูถูกคนโน้นคนนี้ก็ไปทั่วดูถูกนักปฏิบัติดูถูกพระดูถูกอะไรเพราะฉะนั้นเราเวลาเราศึกษาธรรมะนะต้องศึกษาไปตามลำดับไอ้คำว่าตามลำดับเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องมาถือศีลเท่านั้นเท่านี้ปีก่อนแล้วถึงจะมานั่งสมาธินั่งสมาธิได้แค่นี้ปีนะถึงจะเจริญปัญญาไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกคำว่าเป็นลำดับเรานะเราต้องสำรวจตัวเองให้ดีศีลนั้นถือไปเพื่ออะไรเพื่อให้จิตใจของเราเป็นปกติศีลนั่นแปลว่าความเป็นปกติจิตของคนทั่วไปไม่ปกติเดี๋ยวก็ถูกความโลภครอบงำถูกความโกรธครอบงำถูกความหลงครอบงำถูกความฟุ้งซ่านถูกความหดหู่ครอบงำอะไรนะจิตใจเสียความสมดุลเสียความเป็นปกติจิตนั้นโดยตัวของมันเองประภัสสรโดยตัวของจิตเองนะผ่องใสสว่างนี่มันเศร้าหมองเพราะกิเลสที่จรมากิเลสที่ผ่านเข้ามามันก็เลยไม่ปกติเวลาจิตใจเราไม่ปกตินะเราก็เริ่มคิดผิดเริ่มพูดผิดเริ่มทำผิดนี่เราต้องมารักษาศีลให้ใจของเราเป็นปกติให้ได้วิธีที่รักษาศีลให้ดีนะคือมีสติรักษาจิตเอาไว้ราคะเกิดขึ้นกับจิตให้รู้ทันโทสะเกิดขึ้นกับจิตให้รู้ทัน
โมหะเกิดขึ้นกับจิตให้รู้ทันคอยรู้อย่างนี้บ่อยๆนะราคะโทสะโมหะก็จะครอบจิตเราไม่ได้เมื่อราคะโทสะโมหะครอบงำจิตเราไม่ได้นะเราก็ไม่คิดชั่วนะคนเราคิดชั่วนะก็เพราะกิเลสมันครอบงำจิตอย่างเราคิดโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยนะคิดจะผิดลูกผิดเมียเขาอะไรเงี้ยคิดจะปล้นจี้เขาอะไรนะมันเกิดจากกิเลสมันครอบงำจิตทำให้เราคิดผิดตัวคิดผิดนะเรียกเป็นมิจฉาสังกัปปะงั้นถ้าเรามีสติรักษาจิตเรานะเราเริ่มได้แต่ความคิดถูกจะเกิดขึ้นพอกิเลสอะไรเกิดเรารู้ทันกิเลสอะไรเกิดขึ้นรู้ทันเวลาความคิดที่ไม่ดีความคิดที่อยู่ในอำนาจของกิเลสเกิดขึ้นเรารู้ทันกิเลสมันก็ดับความคิดของเราก็สะอาดหมดจดเมื่อความคิดของเราถูกต้องแล้วไม่ตกอยู่ในอำนาจกิเลสแล้วเนี่ยคำพูดและการกระทำของเราก็จะดีกระบวนการขั้นตอนนั้นเนี้ยไม่ใช่หลวงพ่อพูดเองนะเราไปดูองค์มรรคให้ดีมันเรียงลำดับอย่างที่หลวงพ่อบอกขั้นแรกสัมมาทิฏฐินะเรามีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องนะเราต้องรู้ว่าเราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อเฮงเพื่อรวยนะเพื่อสวยเพื่อเก่งอะไรทั้งสิ้นเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อพ้นทุกข์เราจะพ้นทุกข์ได้เราต้องรู้จักทุกข์รู้จักเหตุของทุกข์นะรู้จักความดับทุกข์รู้วิธีปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์การรู้อย่างนี้เป็นรู้ในเบื้องต้นนะรู้โดยทฤษฎีนะมีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องคำว่าสัมมาทิฏฐิทิฏฐิเป็นภาษาบาลีภาษาสันสกฤตนั่นคือคำว่าทฤษฎีคนไทยก็เอาคำว่าทิฏฐิมาใช้ในความหมายอันหนึ่งทฤษฎีนะเป็นอีกความหมายหนึ่งที่จริงก็คือมีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องนะรู้ว่าเราภาวนาเราปฏิบัติเนี่ยเพื่อความพ้นทุกข์นะไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นหรอกไม่ใช่เพื่อโชคลาภเพื่อร่ำรวยนะเพื่อจะไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นเรื่องทำไงจะไม่ทุกข์ใครเป็นคนทุกข์ล่ะนะใจเรานั่นแหละตัวสำคัญบางทีร่างกายยังไม่ได้เจ็บป่วยเลยใจก็ทุกข์ไปก่อนแล้วใจมันทุกข์เพราะอะไรเพราะความคิดมีความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นใจก็ดิ้นไปวุ่นวายเพราะฉะนั้นท่านถึงสอนบอกว่าถ้าเราจะปฏิบัติธรรมนะเนี่ยเรารู้ทฤษฎีชี้นำแล้วเราก็ต้องมาคิดให้ถูกอย่าคิดผิดตรงความคิดเนี่ยเป็นจุดตั้งต้นของความผิดพลาดเรื่องอื่นๆนี่บางคนรู้ว่าความคิดนี่แหละเป็นต้นต่อทำให้เกิดคำพูดและการกระทำที่ไม่ดีคำพูดและการกระทำที่ไม่ดีนะหรือความคิดที่ไม่ดีนำความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับจิตใจก็พยายามจะไม่คิดนะพยายามจะไม่คิดอันนั้นไม่ใช่วิธีการของชาวพุทธเราจิตมันมีธรรมชาติคิดนึกปรุงแต่งเราอย่าไปสั่งมันว่าอย่าคิดอย่านึกอย่าปรุงอย่าแต่งสั่งไม่ได้มันเป็นอนัตตาสั่งมันไม่ได้นะแต่ให้เรามีสติไว้เวลามันคิดนะเรารู้ทันไปเลยเราคิดเรื่องนี้เพราะอะไรนะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเรานะเป็นกุศลหรือเป็นอกุศลมันคิดเพราะโลภหรือเปล่ามันคิดเพราะโกรธหรือเปล่ามันคิดเพราะหลงหรือเปล่าอะไรนะเนี่ยคอยรู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเรานั่นแหละเมื่อเรารู้ทันกิเลสมันจะครอบงำจิตใจไม่ได้ครอบงำความคิดไม่ได้มโนกรรมที่ชั่วมันก็ไม่มีนะเมื่อเราไม่มีมโนกรรมทางชั่วเนี่ยนะคำพูดและการกระทำมันก็ไม่ชั่วเพราะฉะนั้นสัมมาสังกัปปะนะที่บริบูรณ์คือการที่เรามีสติคอยรู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราเนี่ยสัมมาสังกัปปะที่บริบูรณ์นะจะทำให้
สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะทุกสิ่งเหล่านี้จะสมบูรณ์ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันจิตใจตัวเองที่เราคิดอยู่นี่เพราะอะไรนะถ้าเรารู้ทันนะแล้วเราไม่คิดไปตามอำนาจของกิเลสคำพูดของเราก็จะไม่เป็นไปตามอำนาจของกิเลสการกระทำของเราการเลี้ยงชีวิตของเราก็จะไม่เป็นไปตามอำนาจของกิเลสเนี่ยมันคือลำดับขององค์มรรคนะขององค์มรรคแล้วการที่เราคอยมีสติรู้เท่าทันความคิดของเรานะมโนกรรมชั่วไม่มีวจีกรรมที่ชั่วไม่มีนะกายกรรมที่ชั่วไม่มีการเลี้ยงชีวิตแบบช่อฉนปลิ้นปล้อนหลอกลวงอะไรเงี้ยไม่มีนะอันเนี้ยมันจะไปเกื้อกูลทำให้อกุศลที่เราเคยมีอยู่เนี่ยเสื่อมถอยลงไปมันเกื้อกูลที่จะให้กุศลที่ยังไม่มีก็เกิดมีขึ้นมากุศลที่มีแล้วก็จะเจริญยิ่งขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเนี่ยมันจะมาเกื้อกูลสัมมาวายามะให้สมบูรณ์ขึ้นมานะสัมมาวายามะก็คือความเพียรชอบความเพียรชอบมีองค์สี่นะอันหนึ่งเพียรละอกุศลที่มีอยู่นะเพียรปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้เจริญงอกงามขึ้นเนี่ยความพยายามสี่อย่างถ้านอกเหนือจากความพยายามสี่อย่างนี้ก็ไม่ใช่ความพยายามไม่ใช่ความเพียรในองค์มรรคนะก็เป็นเรื่องอื่นๆไปนะขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยก็คนละเรื่องกันนะงั้นคำว่าความเพียรเราก็ต้องรู้นะท่านมีคำว่าความเพียรชอบความเพียรชอบก็คือเพียรลดละกิเลสปิดกั้นกิเลสใหม่ไม่ให้เกิดเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดเพียรทำกุศลที่เกิดแล้วให้ยั่งยืนให้เจริญนี่แหละถึงจะเรียกว่าความเพียรชอบขยันทำมาหากินอะไรเงี้ยยังไม่เรียกว่าความเพียรชอบนี่ไอ้ความเพียรชอบมันก็เกิดมาจากมีทฤษฎีชี้นำที่ถูกนะเรารู้เลยว่าถ้าเราปฏิบัติขัดเกลาตัวเองไปนะให้ศีลสมาธิปัญญาของเราดีนะวันหนึ่งจิตเราก็พ้นจากความทุกข์นะเนี่ยรู้ทางทฤษฎีแล้วก็ลงมือทำนะลงมือทำก็เริ่มตั้งแต่คอยรู้เท่าทันความคิดของตัวเองอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดถ้าเรารู้ตรงนี้ได้นะความคิดของเราก็จะสะอาดคำพูดของเราก็จะสะอาดการกระทำของเราก็จะสะอาดการเลี้ยงชีวิตทำมาหากินก็จะสะอาดไม่ช่อฉนหลอกลวงเบียดเบียนใครแล้วก็อกุศลที่เคยมีมันจะค่อยๆลดลงนะอกุศลใหม่ก็จะไม่เกิดกุศลที่ไม่เคยมีก็จะเกิดขึ้นกุศลที่มีแล้วก็จะเจริญขึ้นเพราะงั้นตรงที่เรามีสติรู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของตัวเองเนี่ยนะหลวงพ่อมองนะมันแทบจะเป็นจุดตั้งต้นของการปฏิบัติจริงๆการปฏิบัติไม่ใช่นั่งสมาธิเดินจงกรมเฉยๆนะมันตั้งแต่ว่าขัดเกลาตัวเองด้วยศีลคือดูแลคำพูดการกระทำการเลี้ยงชีวิตของตัวเองให้ดีไม่ทำไปด้วยอำนาจของกิเลสนะแล้วก็ถัดจากนั้นตัวสมาธิมันก็จะเกิดขึ้นคือจิตใจเราเป็นปกตินะไม่ถูกกิเลสผลักดันให้วิ่งพล่านเหมือนหมาถูกน้ำร้อนนะพอจิตใจเราเป็นปกติจิตใจมันก็สงบเลยไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นศีลนะเป็นตัวเกื้อกูลสมาธินะถ้าศีลเราไม่ดีสมาธิเสื่อมนะเสื่อมแน่นอนเลยเพราะอะไรเวลาศีลไม่ดีใจมันจะฟุ้งซ่านดูอย่างเทวทัตนะเป็นตัวอย่างเลยสมาธิดีมากๆเลยนะตอนออกมาบวชทีแรกไม่ใช่คนกระจอกนะมีบุญบารมีไม่ใช่น้อยเหมือนกันถ้าไม่มีบุญบารมีเลยนะไม่มาเป็นคู่ชกของเจ้าชายสิทธัตถะได้หรอกนี่บุญบารมีเขาก็มี แต่เขาขี้ฉาเขาอยากใหญ่อะไรเงี้ยก็เลยคิดชั่วคิดทำร้ายพระพุทธเจ้าคิดจะครอบครองศาสนาจักรจะตั้งตัวเป็นศาสดาแข่งกับพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยมีการคิดชั่วมีการกระทำชั่ว
ไปหลอกลวงอาชาติศัตรูให้ฆ่าพ่อเพื่อจะยึดอำนาจพอตัวเองได้อำนาจเหนือพระเจ้าแผ่นดินนะพระเจ้าแผ่นดินมีอำนาจแล้วตัวเองมีอำนาจเหนือพระเจ้าแผ่นดินนะถ้าคิดจะใช้อำนาจนั้นไปจัดการพระพุทธเจ้าอะไรเนี่ยความชั่วมากมายนะจากคนซึ่งเคยเก่งนะสมาธิดีก็เสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลงนะแต่เขาเสื่อมช้าหน่อยเพราะบุญบารมีเขาเยอะกว่าเขาจะเสื่อมเต็มที่นะหมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจหมดคนเชื่อถืออะไรเงี้ยตอนอายุเยอะแล้วสำนึกผิดขึ้นมาตัวเองอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างสำนึกผิดก็จะไปขอขมาพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเขามีบุญนะก็เลยหล่อเลี้ยงกรรมชั่วยังไม่ทันให้ผลแต่สุดท้ายกรรมชั่วก็ให้ผลนะเพราะทำอนันตริยกรรม2 ข้อทำให้สงฆ์แตกแยกทำพระพุทธเจ้าห่อเลือด ทำลายพระพุทธเจ้าเป็นอนันตริยกรรมเนี่ยจากคนซึ่งมีสมาธิมีปัญญาอะไรไม่ใช่น้อยเสื่อมแล้วก็มีอบายเป็นที่ไปเพราะฉะนั้นศีลไม่ใช่เรื่องเล็กถ้าศีลของเราเสียเลยอย่ามาคุยเรื่องสมาธิถ้าไม่มีสมาธิที่ถูกต้องอย่ามาพูดเรื่องเจริญปัญญาทำไม่ได้นะเพราะฉะนั้นจุดสำคัญนะบอกเราว่าศีลเราจะดีเนี่ยถ้าเราคอยรู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดนะของเราคิดเรื่องนี้คิดเพราะกุศลหรือคิดเพราะอกุศลไปสังเกตให้ดีนะอย่างเรายกตัวอย่างนะบางเรื่องดูยากเลยนะอย่างคนเข้ามาชวนเราไปหล่อพระประธานนะหล่อพระโน้นพระนี้นะทำฉัตรทำโน้นอันนี้สร้างเจดีย์อะไรนะถามว่าดีไหมดีนะเป็นบุญไหมเป็นกุศลไหมไม่แน่นะแต่เป็นบุญนะเป็นนะแต่จะไม่ถึงกุศลถ้าใจเราเนี่ยเราไม่สังเกตใจของเราให้ดีอย่างเราไปสร้างสิ่งโน้นสิ่งนี้นะแล้วเราก็ตั้งความปรารถนาขอให้รวยอะไรเงี้ยนะมันมีโลภะแทรกอยู่บุญของเราไม่สะอาดเต็มร้อยหรอกบุญนี้ไม่ประกอบด้วยสติคือไม่สามารถรู้เท่าทันจิตใจตัวเองไม่ประกอบด้วยปัญญาไม่รู้ไม่มีทฤษฎีชี้นำที่ถูกต้องว่าที่เรามาศึกษาปฏิบัติธรรมเรามาถือศีลทำสมาธิเจริญปัญญานั้นนะเพื่อความพ้นทุกข์ไม่ใช่เพื่อร่ำรวยไม่ใช่เพื่อสวยงามนะงั้นเวลาไปทำบุญทำทานอะไรนะอธิษฐานขอโน่นขอนี่นะได้บุญเหมือนกันได้นิดเดียวนะเพราะมันประกอบลึกๆมันประกอบด้วยกิเลสประกอบด้วยโลภะเมื่อก่อนในพงศาวดารมอญนะก็มีลูกของพระเจ้าราชาธิราชนะชื่อพ่อลาวแก่นเท้าชื่อประหลาดนะชื่อเหมือนคนไทยเลยพ่อลาวแก่นเท้าโกรธพ่อนะโกรธพ่อเพราะพ่อมีเมียน้อยละเลยแม่ของตัวเองทำให้แม่ตัวเองเจ็บช้ำอะไรอย่างนี้นะก็โกรธนะนี่วันหนึ่งเข้าเฝ้าพ่อเมียน้อยของพ่อก็นั่งอยู่ด้วยโดยศักดิ์เนี่ยเจ้าฟ้าก็ต้องไหว้พระมเหสีโดยศักดิ์พระมเหสีเขาสูงกว่าไม่ยอมไหว้พอไม่ยอมไหว้นะพระเจ้าราชาธิราชก็บอกให้ไหว้นะแกก็โกรธมากนะแกก็กัดนิ้วตัวเองขาดไปนิ้วหนึ่งแล้วไหว้ไม่ไหว้10 นิ้วนะมีไหว้9 นิ้วเองนะเนี่ยทิฏฐิมานะแรงนะก็เลยโกรธพระเจ้าราชาธิราชโกรธนะให้ลูกคนนี้จิตใจห้าวหาญอำมหิตเหลือเกินนะเอาไว้ไม่ได้แล้วให้ไปประหารตอนจะเอาตัวไปประหารนะราชมันเอาตัวไปเพชฌฆาตเอาตัวไปประหารเหล่าแก่นเท้าก็ขอเวลานี้ขอไปไหว้พระมุเต่าพระมุเต่าเดี๋ยวนี้ยังอยู่นะองค์เนี้ยเจดีย์พระมุเต่าอยู่ที่หงสาวดีนะไปไหว้นะแล้วก็ถอดมงกุฎของตัวเองวางออกไปเป็นเครื่องบูชาเพราะจะไม่ต้องใส่แล้ว
อธิษฐานนะขอไปเกิดเป็นลูกกษัตริย์พม่าแล้วก็มาเหยียบหงสาวดีให้พินาศเลยเนี่ยทำบุญนี้ก็ส่งผลให้ไปเกิดเป็นลูกพระเจ้าฝรั่งมังกรนะกษัตริย์อังวะนะแล้วก็สุดท้ายก็มารบกับพ่อ เห็นไหมใจทำบุญนะแต่ใจเจือด้วยโทสะเนี่ยบุญเนี่ยไม่สมประกอบแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญทำทานอะไรนะทำด้วยความเสียสละจริงๆเนี่ยเราต้องรู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเรานะอยากไปหล่อพระอยากไปสร้างฉัตรทองคำอยากโน้นอยากนี้สารพัดจะอยากนะอะไรที่อยู่เบื้องหลังทำไปเพื่อเป็นพุทธบูชานะอันนี้ดีนะไม่ใช่ทำเพื่อเข้าตัวเองแต่ทำไปเพื่อเป็นพุทธบูชาได้บุญเยอะนะถ้าทำไปเพื่ออยากโน้นอยากนี้นะได้บุญเหมือนกันได้บุญไม่มากเพราะไม่ประกอบด้วยสติที่รู้เท่าทันจิตใจตนเองไม่ประกอบด้วยปัญญาไปเห็นของซึ่งไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรนะอย่างทรัพย์สินเงินทองทางโลกไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรถึงมีมากๆนะก็ใช้ได้นิดหน่อยมีเงินกินข้าวได้วันละล้านเงี้ยมันกินได้ที่ไหนถึงเวลามันก็กินได้ข้าวจานหนึ่ง2 จานเท่านั้นเองงั้นสิ่งเหล่านี้นะไม่ได้เป็นสาระแก่นสารอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราให้ดีนะเสร็จแล้วคำพูดของเรามันจะดีอัตโนมัตินะการกระทำของเราจะดีอัตโนมัตินะการเลี้ยงชีวิตของเราจะค่อยๆดีขึ้นนะอย่างบางคนนะทำฟาร์มกุ้งฟาร์มปลาอะไรเงี้ยนะเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาขายต้องฆ่าสัตว์ต้องอะไรเงี้ยนะพอได้ยินได้ฟังธรรมะค่อยๆฝึกตัวเองเห็นปลาก็สงสารมันนะเห็นกุ้งก็สงสารมันให้อาหารมันให้มันด้วยใจที่เมตตาแต่ว่าเดี๋ยวโตขึ้นเราก็ต้องเอาไปฆ่าหรือเราเลี้ยงหมูอย่างนี้นะเลี้ยงวัวนมบางคนบอกทำวัวนมทำฟาร์มพอวัวมันแก่ก็ต้องไปขายนะใครจะไปเลี้ยงวัวแก่ที่ไม่มีน้ำนมนะเพราะฉะนั้นวัวจะมีคุณค่าก็ตอนที่มันมีน้ำนมอะไรเงี้ยพอหมดคุณค่าก็ต้องขายเอาไปฆ่าเนี่ยใจที่มันเคยภาวนานะเคยรู้เท่าทันกิเลสตัวเองมันจะอ่อนโยนนะมันเห็นปลามันก็สงสารปลาเห็นวัวมันก็สงสารวัวพอใจมันสงสารขึ้นมามันเมตตาขึ้นมาเนี่ยมันจะเริ่มคิดแล้วว่าทำไงเราจะเปลี่ยนแปลงการดำรงชีวิตการทำมาหากินของเราให้มันดีกว่านี้ไม่เบียดเบียนสัตว์ที่น่าสงสารทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยพอใจเห็นไหมใจมันเริ่มรู้ทันกิเลสตัวเองนะกิเลสลดลงครอบงำใจไม่ได้นะความเมตตากรุณามันเกิดขึ้นเมื่อความเมตตากรุณาเกิดขึ้นนะเราจะค่อยๆคิดเปลี่ยนแปลงอาชีพของเรานะเป็นอาชีพที่ไม่เบียดเบียนทำแล้วเราก็มีความสุขอาจจะไม่รวยเท่าเก่านะแต่มันมีความสุขไม่ต้องมาสลดสังเวชทีหลังถ้าเราฆ่าสัตว์จนชินเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลยนะหลวงพ่อเคยเจอคนหนึ่งคนเนี้ยเมียเขาตายตั้งแต่ยังสาวๆอยู่มีลูก3 คนลูกสาวนะพ่อเนี่ยเขารักลูกมากเลยนะพ่อเนี่ยไม่ยอมมีเมียใหม่นะก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกนะแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรไว้ด้วยทุกวันนะเพื่อนก็จะมาที่บ้านก็จะฆ่าไก่1 ตัวนะเอามาทำกับแกล้มนะกินเหล้ากันนะสีซอกันคนโบราณไม่มีกีตาร์เล่นนะนั่งสีซอเป่าครุยเป่าปีอะไรกันไปนะเนี่ยดำรงชีวิตอย่างนี้นะลูกก็เลี้ยงอย่างดีเลยนะส่งให้เรียนหนังสือส่งอะไรนะแต่ตัวเองทุกวันนะฆ่าไก่วันละตัวเดียวนะเลี้ยงเพื่อนทุกวันแกก็เลี้ยงไก่ไปเยอะแหละจนกระทั่งพอเชิดกินทุกวันแล้วมีนิสัยอย่างนะเจอมดเข้าแถวไม่ได้พวกอะไรไหมมดมันชอบเข้าแถวมาเดินเป็นแถวเหมือนพระบิณฑบาตเลยนะเดินนะมันเดินเหมือนพระบิณฑบาตเข้าแถวไปด้วยกันนะนี่เห็นมดเข้าแถวไม่ได้นะจะบี้โดยเฉพาะมดดำ
ชอบที่สุดเลยนะมดดำไม่กล้าบี้มดอื่นๆนะกลัวมันกัดเอามดบางอย่างมันกัดเจ็บนะไอ้มดดำกัดไม่เป็นเห็นมดเข้าแถวนะรูดอย่างนี้เลยนะใช้นิ้วรูดเงี้ยรูดนะทั้งแถวสะใจมากเลยสนุกนะไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดว่ามันมีชีวิตอะไรนะทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดชีวิตนะความชั่วอื่นไม่มีหรอกมีแต่เรื่องเบียดเบียนสัตว์เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนี่อยู่มาจนแก่นะอยู่มาจนแก่ลูกสาวเขาก็สร้างกุฏิไว้ในบ้านเขาหลังหนึ่งบ้านเขากว้างนะนิมนต์ครูบาอาจารย์ไปพักนะเป็นระยะนะนี่พ่อเขาตอนไม่สบายมากไปอยู่โรงพยาบาลนะอยู่โรงพยาบาลเนี่ยก็นอนอยู่ในห้องที่มันสะอาดหมดจดนั่นแหละนอนไปก็โวยวายนะกดกระดิ่งเรียกพยาบาลนะเรียกลูกเรียกหลานอะไรนะมดดำเนี่ยขึ้นเตียงเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยมันเดินมาเป็นแถวเลยนะให้ฆ่ามันให้หมดเลยนี่จะตายแล้วใจยังเป็นอย่างนี้เลยนะมันคุ้นเคยนะแล้วตอนที่จะตายจริงๆนะจิตมันก็เกิดภาพนิมิตขึ้นมากระบวนการที่จะตายนะทีแรกมันจะตัดความรู้สึกทางร่างกายออกไปก่อนแล้วเหลือกระบวนการทำงานของจิตมีภาพนิมิตนะเห็นเป็นอุโมงค์อันนั้นแล้วแกก็เคลื่อนไปตามอุโมงค์เห็นปลายอุโมงค์เป็นไก่ตัวหนึ่งนี่ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ตรงนั้นพอดีลูกหลานก็ไปภาวนานะพ่อเจ็บหนักนะโคม่าแล้วลูกหลานไม่รู้หรอกว่าพ่อจิตเป็นยังไงแต่ครูบาอาจารย์องค์นั้นท่านรู้ไม่ใช่หลวงพ่อนะหลวงพ่อไม่เก่งอย่างนั้นหรอกท่านเห็นนะเฮ้ยนี่มันวิ่งไปจะไปเป็นไก่อยู่แล้วนะก็ช่วยกันแผ่ส่วนบุญแผ่อะไรนะใจมันก็กลับมานะสุดท้ายก็พ้นจากภพเดรัจฉานนะไปเป็นภพอสุรกายนะอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อรู้นะครูบาอาจารย์องค์นั้นท่านเล่าให้ฟังนี่ลูกหลานอยู่บ้านลูกสาวคนเล็กนะเขาทำบุญภาวนาเก่งนะภาวนาเสร็จนะชวนลูกชายของเขาคือลูกสาวมีลูกชายชวนกันภาวนาทุกวันภาวนาแล้วก็แผ่ส่วนบุญให้พ่อแผ่ส่วนบุญให้ตานะหลานก็เป็นหลานตาแล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ทำบุญนะทำบุญอย่างนั้นทำบุญอย่างนี้ได้นั่งสมาธิด้วยขอให้พ่อมารับส่วนบุญพออธิษฐานจบนะเหม็นเน่าไปทั้งบ้านเลยนะก็ตกใจแล้วอุ๊ยเราไม่น่าเลยไปเรียกพ่อให้มารับส่วนบุญเลยกำหนดจิตใหม่นะพ่อไม่ต้องมาลำบากเปล่าๆเดี๋ยวจะส่งไปให้นะโหรักพ่อมากเลยนะกลัวพ่อเหนื่อยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังจิตใจของเราไว้ให้ดีนะจิตที่เศร้าหมองทุกขติเป็นที่ไปจิตที่ผ่องใสนะสุขติเป็นที่ไปเพราะฉะนั้นการที่เราคอยระมัดระวังสังเกตจิตใจของเราให้ดีมันเริ่มมาจากความคิดนั่นแหละถ้าความคิดของเราถูกกิเลสครอบงำคำพูดและการกระทำของเราก็ถูกกิเลสครอบงำไปด้วยนะอย่างคนตะเกียนะเขาถือว่าก็ไก่ของเขาเลี้ยงไว้เองเขาจะฆ่ากินไม่เห็นจะเป็นไรไม่ได้ไปฆ่าไก่คนอื่นไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นนะลืมไปว่าเบียดเบียนสัตว์เนี่ยใจคิดประหารไก่นะเนี่ยมันก็เป็นบาปนะบี้มดนะไม่มีใครบอกว่าบี้มดแล้วผิดกฎหมายเลยไม่ใช่สัตว์สงวนไม่ใช่สัตว์คุ้มครองนะบี้อกุศลก็ให้ผลนะอันเนี้ยทำไปด้วยโมหะนะเบียดเบียนด้วยโมหะเบียดเบียนด้วยความไม่รู้กฎแห่งกรรมอย่างนี้เรียกว่าจิตมันมีวิหิงสาวิตกนะมันคิดเบียดเบียนด้วยโมหะไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเพราะฉะนั้นเราพยายามสังเกตจิตใจของเรานะจิตใจของเรามันคิดโน้นคิดนี่นะมันคิดไปด้วยอำนาจของราคะหรือเปล่าคิดไปด้วยอำนาจของโทสะหรือเปล่าคิดไปด้วยอำนาจของโมหะหรือเปล่า
โมหะอย่างที่เล่าให้ฟังตัวอย่างของคุณตาตะกี้เนี้ยนั่นมีโมหะไปฆ่าไก่รู้สึกไม่เห็นจะเดือดร้อนเลยไม่ได้ทำผิดกฎหมายอันนั้นเบียดเบียนด้วยความไม่รู้ด้วยโมหะงั้นจุดสำคัญนะสังเกตใจของเรามันคิดทั้งวันแหละห้ามมันไม่ได้แต่มันคิดเพราะอะไรสังเกตดูโดยเฉพาะถ้ามันเกิดการคิดที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นทำยังไงปฏิสัมพันธ์ทางวาจาปฏิสัมพันธ์ทางกายไปชกไปต่อยเขาหรือไปรูปไล้เคล้าคลึงเขาอะไรเงี้ยอะไรที่อยู่เบื้องหลังอย่างพระเห็นไหมพระโยมมาก็รูปหัวให้อะไรเงี้ยอะไรอยู่เบื้องหลังถ้าเป็นพระไม่ดีนะเห็นสาวๆมาเป็นรูปนี่นะอันนี้สิ่งที่อยู่เบื้องหลังคือราคะใช่ไหมนี่ผิดแน่นอนถ้าผู้ชายมาก็ไปรูปให้ผู้หญิงมาก็ให้พรอะไรเงี้ยอย่างนี้ทำด้วยใจที่เป็นบุญเป็นกุศลด้วยความเมตตานี่เราสังเกตดูอย่างเรากอดหมากอดแมวอย่างเงี้ยเวลาเราอุ้มแมวของเรานะสังเกตจิตดูอะไรที่ทำให้เราคิดจะอุ้มแมวเนี้ยความเมตตาหรือราคะเกือบ100%คือราคะนะแค่อุ้มแมวนะใครเลี้ยงแมวบ้างลองยกมือซิในนี้มีไหมมันก็เลี้ยงกันเยอะแยะนะในวัดนี้ก็มีหลายตัวในวัดเนี่ยคนชอบเอาแมวมาปล่อยนะพระก็ต้องให้ข้าวมันกินนะไปพาไปฉีดยาพระเลี้ยงแมวนะแล้วแมวมันก็ไปเลี้ยงงูไปเลี้ยงเหี้ยนะโอกาสรอดยากนะนั่นจะเอามาปล่อยเอาหมาเอาแมวมาปล่อยในวัดเนี่ยนะไม่ค่อยรอดหรอกสัตว์ที่มันกินเนื้อเนี่ยมีเยอะในเนี้ยนี่อย่างเราอุ้มแมวเนี่ยใจเราน่ารักน่ารักน่ารักนี่ราคะนะเราเห็นเด็กเห็นเด็กไม่ต้องลูกตัวเองลูกคนอื่นก็ได้นะแต่มันน่ารักหน่อยอุ้มราคะก็เกิดนะยินดีพอใจรักใคร่ผูกพันอะไรเงี้ยนะเนี่ยค่อยๆสังเกตนะไม่ว่าทำอะไรนิดๆหน่อยๆนะบางทีแค่จะวางจานอาหารนะเราสมมติเราเป็นพนักงานเสิร์ฟนะเราเห็นโต๊ะนี้ท่าทางใจดีน่าจะทิปเยอะเวลาวางนะวางนุ่มนวลอะไรเงี้ยอีกคนหนึ่งท่าทางมันร้ายเกลียดขี้หน้ามันนะแกล้งวางโครมอะไรอย่างเงี้ยทำไมเราวางจานนี้แรงทำไมวางจานนี้เรียบร้อยนะอะไรอยู่เบื้องหลังนะใจของเราเนี่ยนะมันผิดตั้งแต่มโนกรรมนะมันคิดไม่ดีนะเพราะฉะนั้นเราสังเกตให้ดีนะถ้าเราสังเกตใจของเราได้เนี่ยการปฏิบัติธรรมจะไม่ใช่เรื่องยากเลยศีลของเราจะดีอัตโนมัติเลยนะแล้วก็กิเลสที่มีอยู่เนี่ยจะค่อยๆถูกลดถูกละไปกุศลก็จะเจริญขึ้นเจริญขึ้นอย่านึกว่าเป็นเรื่องเล็กการที่เรารู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเรานะมันจะทำให้องค์มรรคที่เหลือเนี่ยเจริญขึ้นได้นะพอคำพูดการกระทำการเลี้ยงชีวิตของเราสะอาดหมดจดใช่ไหมอกุศลที่เคยมีก็ไม่มีดับไปอกุศลใหม่ก็ไม่เกิดกุศลที่ยังไม่มีก็มีกุศลที่มีแล้วก็เจริญนี่คือสัมมาวายามะนะแล้วการที่เราเคยรู้เท่าทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำทั้งหลายของเรานะมันจะทำให้สติของเราเนี่ยดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นสัมมาวายามะที่มากนะที่บริบูรณ์นะก็จะทำให้สัมมาสติบริบูรณ์ขึ้นด้วยนะอย่างเราคอยรู้เท่าทันกิเลสเกิดขึ้นมาเรารู้ถ้ารู้ตรงนี้ไม่ทันมันก็ครอบงำความคิดคำพูดการกระทำรู้ตรงนี้ก็ยังดีนะถ้ารู้ไม่ทันนะใจของเราก็เป็นอกุศลละเต็มร้อยนะเราก็ทำไปตามอำนาจของกิเลสนะแต่ถ้าเรามีสติคอยรู้ทันใช่ไหมสติของเราก็จะไวขึ้นทีแรกต้องหลงตั้งนานนะถึงจะรู้ต่อมาหลงสั้นๆก็รู้นะ
แต่ทีแรกก็ต้องโกรธนานๆถึงจะรู้ต้องโกรธแรงๆถึงจะรู้ต่อไปโกรธปุ๊บรู้ปั๊บขุ่นใจเล็กๆก็มองเห็นแล้วเนี่ยสติมันพัฒนาขึ้นนะการที่เราคอยรู้เท่าทันกิเลสในใจของเราเรื่อยๆนะกิเลสจะเสื่อมลงกุศลจะเจริญขึ้นนะตัวกุศลเนี่ยเริ่มแต่ตัวสตินั่นแหละนะศีลสมาธิอะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นมาหมดนะพอสติเราจะดีขึ้นนะกิเลสเกิดปุ๊บรู้ปั๊บกิเลสเกิดปุ๊บรู้ปั๊บเนี่ยหรือกุศลเกิดก็รู้กิเลสเกิดก็รู้นั่นแหละคือการเจริญสติปัฏฐานนะสติปัฏฐานในหมวดของกายะอะไรจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตเรามีกิเลสเรารู้จิตไม่มีกิเลสเรารู้นะสติปัฏฐานเมื่อเจริญให้มากนะจิตจะค่อยๆมีกำลังนะมีกำลังมากขึ้นสุดท้ายจิตจะรวมลงนะสัมมาสมาธิในขั้นละเอียดก็จะเกิดขึ้นตรงที่เรามีสติเห็นสภาวะเห็นกิเลสเกิดดับไปเรื่อยเนี่ยเรามีสมาธิเป็นขณะนะนี่พอเราสะสมไปเรื่อยๆจิตมันมีกำลังเนี่ยจิตมันรวมเข้าอัปปนาสมาธินะรวมเข้าฌานถึงชาตินี้ยังไม่เคยเข้าฌานไม่ต้องตกใจมีสติให้ถูกต้องมีศีลให้ถูกต้องนะจิตจะรวมเข้าสมาธิที่ถูกต้องเองนะสัมมาสมาธิคือตรงจิตที่เข้าถึงอัปปนาสมาธิเนี่ยพระเจ้าอธิบายสัมมาสมาธิด้วยฌานนะไม่ใช่ด้วยคณิกาสมาธิด้วยอุปจารสมาธิท่านอธิบายสัมมาสมาธิเนี่ยด้วยฌานนี่เราเข้าฌานไม่เป็นนะเราเจริญสติรู้ทันกิเลสตัวเองเรื่อยๆไปนะจิตจะค่อยๆสะสมกำลังนะมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงเข้ามารวมปุ๊บลงไปโดยไม่เจตนานะตัวนั้นแหละจิตรวมลงไปแล้วนะตัวนี้ครูบาอาจารย์รุ่นเก่านะอย่างหลวงปู่มั่นนะท่านเรียกจิตรวมตัวนี้ว่าจิตรวมใหญ่จิตรวมใหญ่นี่คือมันเป็นที่รวมของศีลสมาธิปัญญาทั้งหมดเลยรวมเข้าด้วยกันนะตรงที่เรามีสติเห็นสภาวะเห็นกิเลสเกิดดับอะไรนะเราได้ทั้งสติได้ทั้งสมาธินะได้ทั้งปัญญาเนี่ยค่อยๆสะสมนะพอมันพอเนี่ยจิตมันรวมใหญ่เองนะพอจิตมันรวมใหญ่แล้วกระบวนการล้างกิเลสก็จะเกิดขึ้นแต่เดิมเราล้างกิเลสด้วยการมีสติรู้ทันมันนะหรือบางทีเราก็ใช้สมาธิอย่างจิตเรามีราคะรุนแรงเราก็พิจารณาปฏิกูณอสุภะอะไรเงี้ยอันนี้ล้างไปด้วยแก้ไปด้วยสมาธินะแต่ตอนที่เราเจริญศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์แล้วเพราะเราสติของเราสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะจิตรวมลงไปเนี่ยนะมันจะล้างกิเลสนะที่ละเอียดล้างสังโยชน์กิเลสที่ผูกมัดใจของเรานะให้เวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ไปเรื่อยๆจะล้างกิเลสตัวนี้ลงไปนะเพราะฉะนั้นกระบวนการตัวนี้จิตมันเป็นเองมันทำเองไม่มีใครทำมรรคผลให้เกิดขึ้นได้มรรคผลเกิดขึ้นเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราบริบูรณ์นี่ศีลสมาธิปัญญาของเราจะบริบูรณ์ได้ไหมทฤษฎีชี้นำต้องถูกนะปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นแล้วเพื่อพ้นทุกข์นะจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องรู้นะถ้ากิเลสครอบงำจิตได้มันก็ปรุงแต่งการความคิดคำพูดการกระทำที่เลวออกมานะมันก็เวียนว่ายไปสู่ความทุกข์นี่ถ้าเรามีสติรู้ทันไปเรื่อยนะสติเราก็จะแข็งแรงขึ้นจิตเราก็จะมีกำลังมากขึ้นนะตั้งมั่นขึ้นมาเองนะแล้วปัญญามันก็เกิดมันก็เห็นสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับไปทุกสิ่งเกิดแล้วทุกสิ่งดับนะแต่เดิมเราอยากให้ภาวนานะเราก็อยากให้จิตของเราดีอย่างเงี้ยภาวนาไปถึงจุดหนึ่งรู้เลยจิตก็ไม่ใช่เรานะตัวเราไม่มีเนี่ยเป็นปัญญานะที่มันเกิดขึ้นนะอริยมรรคก็เกิดขึ้นในขณะนั้นแหละศีลสมาธิปัญญานะประชุมรวมกันที่จิตในขณะจิตเดียวด้วยกำลังของสัมมาสมาธินะเป็นที่รวมจิตนั้นเป็นที่รวมเป็นภาชนะนะแต่จิตนั้นจะต้องเป็นจิตที่ทรงสัมมาสมาธิจริงๆถึงจะเป็นภาชนะที่รองรับคุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างให้มาประชุมกันนะโพธิปักขียธรรม37ประการฟังแล้วเยอะนะภาวนาไปอย่างที่หลวงพ่อบอกฮะมันเกิดขึ้นครบเองนะ
แล้วมันจะรวมตัวเข้าที่จิตนะในขณะจิตเดียวด้วยกำลังของสัมมาสมาธินะแล้วไม่จะล้างกิเลสนะกระบวนการนี้จะเกิด4 ครั้งนะครั้งที่4ก็คือกิเลสคือความไม่รู้อริยสัจถูกทำลายไปนะนี่คือเส้นทางนะเส้นทางเพราะงั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งใจปฏิบัติคอยรู้เท่าทันจิตใจตนเองอะไรที่อยู่เบื้องหลังความคิดของเราอะไรที่อยู่เบื้องหลังคำพูดอะไรที่อยู่เบื้องหลังการกระทำทั้งหลายของเรารู้บ่อยๆนะนั่นแหละเป็นสัมมาวายามะในตัวเองเป็นสัมมาสติในตัวเองแล้วก็สร้างสัมมาสมาธิโดยอัตโนมัติขึ้นด้วยตัวเองนะแล้วก็สุดท้ายมรรคผลก็จะเกิดขึ้นนะถ้าคิดผิดมันก็พูดผิดทำผิดนะเลี้ยงชีวิตผิดสัมมาวายามะก็ไม่มีนะมีแต่กิเลสไม่มีการล้างกิเลสนะสติก็ไม่มีมีแต่หลงนะสมาธิก็ไม่มีมีแต่ฟุ้งซ่านนะเพราะฉะนั้นเราไปทำนะชีวิตเราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้แหละเมื่อเช้ายังบอกพระอาจารย์นะก่อนหลวงพ่อเทศนะหลวงพ่อก็จะนั่งทำใจสบายๆนะแล้วก็ตั้งคำถามวันนี้เราจะเทศเรื่องอะไรดีเนาะบางทีก็มาตั้งคำถามตอนอยู่หน้าพวกเรานะวันนี้ว่างๆมีเวลาตั้งคำถามวันนี้จะให้เทศเรื่องอะไรดีที่พวกเราจะได้ประโยชน์อะไรเงี้ยใจมันก็บอกนะวันนี้ให้เทศเรื่องศีลนะใช่งั้นศีลของเรานะจะเกิดได้นะถ้าเรารู้ทันความคิดของเราศีลเราดีคำพูดการกระทำนะดีหมดความเพียรถูกต้องเกิดความเพียรชอบเองอัตโนมัตินะเกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิอัตโนมัติขึ้นมานะภาวนาทุกวันนะอย่าละเลยเบอร์ 1เบอร์ 1เห็นจิตดื้อมากมีฟุ้งซ่านตามความคิดจนบางครั้งนั่งเจริญสติรู้อาการกายหายใจได้ไม่ต่อเนื่องเห็นจิตคิดของมันเองเจริญสติในชีวิตประจำวันจิตเห็นกายทำงานเห็นความคิดความรู้สึกชอบไม่ชอบเห็นกิเลสตนเองคิดว่าพอแยกธาตุแยกขันธ์ได้บ้างแล้วแต่ยังไม่แน่ใจว่ามีจิตตั้งมั่นพอที่จะเจริญปัญญาได้บ้างหรือยังคะการแยกธาตุแยกขันธ์นั่นแหละเป็นจุดตั้งต้นของการเจริญปัญญาจิตต้องมีสมาธิที่ถูกต้องนั่นแหละถึงจะแยกธาตุแยกขันธ์ได้นะเพียงแต่ว่าจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องของเรานะแล้วก็ปัญญาที่แยกธาตุแยกขันธ์ได้นะยังไม่เสถียรนะบางทีก็แยกธาตุแยกขันธ์บางทีก็รวมธาตุรวมขันธ์เข้ามาอีกเนี่ยงั้นปัญญาของเราสมาธิของเรานะเราต้องสะสมไปอีกนะมาได้ดีแล้วละมาได้ถูกแล้วละทำถูกเราก็ทำให้มากทำให้พอนะอย่างจิตเรามีปีตินะปีติไม่ใช่อกุศลนะเราก็รู้ไปมีจิตมีปีติเราก็รู้นะอันนี้เราปีติในธรรมะก็เป็นกุศลนะเราก็รู้ไปจิตเราเปลี่ยนแปลงแล้วไม่ใช่ทำจิตแบบนี้ทำจิตอย่างนี้เป็นมิจฉาสมาธินะไปเพ่งไปจ้องเคร่งเครียดนะจิตธรรมดานะเราทำเป็นอยู่แล้วล่ะเบอร์ 1นะเราถึงแยกธาตุแยกขันธ์ได้เก่งเชียวละแยกได้ดีนะเมื่อแยกธาตุแยกขันธ์ได้แล้วต่อไปเราก็ดูแต่ละธาตุแต่ละขันธ์นั้นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราดูไปเรื่อยๆนะดูไปถึงจุดหนึ่งนะใจเริ่มฟุ้งกลับมาทำสมาธิใหม่
มารู้สึกร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกนะร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกอะไรเงี้ยไม่คิดเรื่องเดินปัญญานะแค่รู้สึกไปแล้วจิตจะกลับมามีสมาธิขึ้นมาแล้วก็เดินปัญญาต่ออีกเบอร์สองเบอร์หนึ่งใช้ได้นะดีเบอร์สองในรูปแบบใช้พุทโธเป็นวิหารธรรมดูร่างกายหายใจพอดูร่างกายหายใจไปสักพักรู้สึกว่าลมหายใจเข้าออกจะช้าและยาวขึ้นซึ่งเป็นไปเองไม่ทราบว่าหลงไปบังคับหรือเปล่าคะไม่ยากที่จะทราบนะว่าบังคับไหมบังคับเมื่อไหร่ใจเราจะแน่นใจมันจะอึดอัดใจมันไม่สบายอย่างเราหายใจมาตั้งแต่เกิดเนี่ยแล้วก็สบายพอเราคิดถึงการปฏิบัติเนี่ยเราจะเริ่มไปบังคับลมหายใจมันจะอึดอัดมันจะแน่นงั้นถ้าเราแน่นเมื่อไหร่ก็แสดงว่าบังคับเมื่อนั้นแหละสมาธิที่ดีไม่ได้เป็นสมาธิอย่างที่กำลังทำตอนนี้นะสมาธิที่ทำอยู่ตอนนี้สังเกตไหมเราดันจิตให้ขึ้นไปสูงขึ้นมาเรายกจิตให้สูงขึ้นไปดูออกไหมตรงนี้เราดันอย่างนี้ลืมตาดูหลวงพ่อจะทำหน้าให้ดูนะลืมตาไว้นั้นเนี่ยเราดันทีนี้นะนี่หลวงพ่อต้องดันตัวเองให้ดูนะพอจะเข้าใจแล้วยังเห็นไหมตรงนี้จิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันดูออกไหมจิตที่มีสมาธิอยู่ตรงนี้นะไม่ได้อยู่กลางอากาศอย่างนี้นะไอ้นั่นไม่ดีทำแล้วเคยตัวนะไม่เดินปัญญาจิตจะอยู่อย่างนั้นนะคอเราจะยาวขึ้นเรื่อยๆจิตมาอยู่ที่ตัวเองอย่างนี้นะสังเกตไหมตรงนี้มันสว่างสวัยมันเบามันโล่งนะตรงนั้นเครียดนะไม่เอาตรงนั้นผิดงั้นกลับมาอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ดูไปลองดูสิร่างกายที่นั่งอยู่เนี่ยเห็นไหมมันไม่ใช่ตัวเราหรอกลองดูลงไปเลยเนี่ยดูได้จิตที่ตั้งมั่นอยู่นะกายนี้ไม่ใช่จิตกายนี้ไม่ใช่ตัวเราดูไปดูอย่างนั้นแหละแล้วต่อไปความรู้สึกนึกคิดอะไรเกิดขึ้นเราก็เห็นนะความรู้สึกนึกคิดมันไหลมาไหลไปไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราดูอย่างนี้นะแล้วมันจะเจริญขึ้นค้างอยู่งั้นไม่เจริญหรอกนะเมื่อยเบอร์สามนั่งสมาธิเบอร์สองหลงไปแล้วรู้ไหมหลงไปอยู่ในโลกของความคิดแล้วเห็นไหมรู้สึกไหมรู้สึกไปเรื่อยนะอย่าทิ้งกายนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหายใจรู้สึกอย่าทิ้งกายนะถ้าทิ้งกายแล้วเดี๋ยวจิตมันเตลิดลอยอยู่กลางอากาศนั่นอีกเห็นไหมมันจะน้อมไปหายตัวนั้นอีกแล้วมันเคยชินเอาเบอร์สามนั่งสมาธิจะเข้าสู่ความว่างรู้สึกร่างกายหายไปเหลือแต่ตัวรู้พอมีการกระทบกายก็เป็นรูปทรงขึ้นมาดูรูปนั้นสลับกับที่ว่างเห็นจิตวุ่นวายเห็นความอยากเข้าไปควบคุมเคยดูอิริยาบถย่อยตอนนี้ใช้การดูอะไรเกิดขึ้นก็ดูสิ่งนั้นถ้าไม่เห็นก็แล้วไปขอหลวงพ่อชี้แนะค่ะเวลาเราภาวนานะเราภาวนาชำนิชำนาญแล้วเนี่ยมันไม่มีสายกายสายจิตสายอะไรทั้งสิ้นหรอกนะสติระลึกอะไรอันนั้นก็แสดงไตรลักษณ์เหมือนกันหมดละแต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงจุดนั้นจริงนะสมาธิเรายังไม่พอนะใจมันยังฟุ้งง่ายอยู่เพราะฉะนั้นเห็นอันนี้เกิดดับเห็นอันนี้เกิดดับแล้วสุดท้ายเละเลยนะเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่ไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งทิ้งเครื่องอยู่จะหายใจหรือจะรู้ความเคลื่อนไหวของกายหรืออะไรก็ได้เป็นพื้นฐานไว้นะจะพุทโธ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 ไปเรื่อยๆยังได้เลยนะให้จิตมันมีที่อาศัยไว้สักอย่างหนึ่งแล้วพอมีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันเกิดความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเราจะเห็นได้ชัดแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะค่อยๆมานะมาเนิบๆอารมณ์อันนี้ไหลมาดับไหลมาก็ดับเนี้ย
มันไม่ใช่ไหลมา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 อย่างนี้นะสังเกตไหมมันไหลมารอบทิศเลยนะเพราะสมาธิมันไม่พอมันศัตรูนะคล้ายๆเขาเรียกหมัดเมานะไม่รู้มันจะมาทางไหนมันรอบทิศทางแต่ถ้าสมาธิเราพร้อมจะเห็นนั่นหมัดนี้มาแล้วนะนิดเดียวไปแล้วค่อยๆมาเพราะฉะนั้นอยู่กับเครื่องอยู่ไว้ไม่บังคับจิตให้นิ่งนะอยู่กับเครื่องอยู่ไปแล้วจิตเราเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นเบอร์สี่ฝึกสติขยับตัวรู้สึกที่ร่างกายตอนฟังธรรมบางครั้งเกิดปีติและจะมีแรงช่วงหนึ่งแล้วเห็นจิตเปลี่ยนไปมามียิบยับอยู่ภายในแล้วนอนไม่หลับ พอจิตหมดแรงฟุ้งซ่านก็เริ่มต้นใหม่ขอคำแนะนำในการภาวนาเพิ่มเติมครับทำไปแล้วทำอย่างนั้นแหละนอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรแอบหลับตอนกลางวันเอาดีนะมันเป็นธรรมชาติค่อยๆฝึกไปแต่ทุกวันต้องทำในรูปแบบนะถ้าไม่ทำรูปแบบนะนานๆสมาธิจะไม่พอเบอร์ห้าทำในรูปแบบด้วยการนั่งสมาธิตอนเช้าและก่อนนอนครั้งละ30 นาทีถึง1 ชั่วโมงระหว่างวันเคยภาวนาพุทโธจิตจะแข็งเพราะเพิ่งหัดมารู้สึกตัวรู้สึกว่าเบาสบายขึ้นอยากทราบว่าสิ่งที่ปฏิบัติตรงกับแนวทางของหลวงพ่อไหมคะหลวงพ่อยังไม่รู้เลยว่าแนวทางของหลวงพ่อเป็นยังไง หลวงพ่อไม่มีแนวทางอะไรหรอกมีสติอยู่กับปัจจุบันไปแล้วก็แบ่งเวลาทำในรูปแบบทำสมาธิเวลาที่เหลือเรามีสติอยู่กับปัจจุบันอะไรสติระลึกรู้อะไรในปัจจุบันก็เห็นนั้นเกิดดับไปที่หลวงพ่อทำแบบนี้แหละนะเบอร์5สังเกตไหมมันจะมีการบังคับจิตอยู่นะแต่เบื้องต้นบังคับก่อนไม่ผิดนะหัดทีแรกก็ต้องบังคับนิดหน่อยหัดทีแรกจะให้อิสระอย่างหลวงพ่อนะมันยังไม่ได้หรอกมันต้องใช้เวลาสังเกตไหมเวลาเราบังคับจิตเนี่ยบางทีบังคับมากมันก็แน่นมากบังคับน้อยก็แน่นน้อยพอไม่บังคับก็หลงไปเลยงั้นบังคับอยู่นิดหน่อยแล้วก็รู้นี่ประคองอยู่นะนี่บังคับอยู่นะรู้ทันตัวเองไปนะแล้วก็เห็นจิตมันทำงานไปตอนไหนดูจิตไม่รู้เรื่องก็ดูกายไปลองยิ้มหวานซิเห็นไหมร่างกายกำลังยิ้มเราเห็นด้วยความรู้สึกนะไม่ต้องส่องกระจกนะลองทำหน้าตาดุซิกำลังโมโหจัดลองทำหน้าโมโหซิรู้สึกไหมรู้สึกหน้าตาเราไหมเนี่ยร่างกายเราเคลื่อนไหวรู้สึกไหมเบอร์5เนี่ยนะพื้นจิตมันรักร่างกายมากนะมันรักสวยรักงามรักอะไรพวกนี้ไม่ใช่เรื่องผิดหรอกนะมันรักกายอย่างนี้นะเราเอากายเป็นวิหารธรรมไว้ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะพอเรารู้สึกร่างกายเรื่อยๆไม่ได้ไปนั่งเพ่งนั่งจ้องให้เคร่งเครียดความรู้สึกใดๆแปลกปลอมขึ้นในจิตมันก็จะเห็นได้เองนะแล้วเราก็จะเห็นนะกายนี้ไม่ใช่ตัวเราเป็นของถูกรู้ถูกดูความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายไม่ใช่ตัวเราเป็นของถูกรู้ถูกดูนะดูมากๆก็จะรู้ว่าตัวเราไม่มีนะตรงนี้เราน้อมจิตเข้าสมาธินะถ้าเราต้องการเข้าสมาธิเราก็น้อมอย่างนี้แหละจิตจะเข้าสมาธิไปพักนิ่งๆอยู่
นี่บางทีถ้าเราเข้าในสมาธิแล้วเราก็ยังเห็นข้างในมันไหวตัวอยู่อันนั้นก็ใช้ได้นะไปเดินปัญญาในสมาธิอีกทีหนึ่งนะออกจากสมาธิมาแล้วเนี่ยรู้สึกกายไปเลยร่างกายหายใจร่างกายยืนเดินนั่งนอนนะตอนทำสมาธิจะทำแบบที่กำลังทำอยู่ก็ใช้ได้อยู่นะตรงนี้น้อมจิตให้เคลิ้มมากไปอย่าไปแต่งจิตให้เคลิ้มถ้าจิตมันจะเคลิ้มมันเคลิ้มของมันเองไม่น้อมให้เคลิ้มนะอย่างเรานั่งสมาธิแล้วจิตมันเคลิ้มลงไปเองเนี่ยใช้ได้นะเวลามันจะรวมเข้าสมาธิมันจะเหมือนเคลิ้มแต่ถ้าเรานั่งแล้วเราแต่งให้เคลิ้มเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลยนี่เป็นมิจฉาสมาธิโมหะจะแทรกเลยนะเบอร์ 5ระวังตรงนี้นะเราชอบนั่งสมาธิแล้วออกจากสมาธิปุ๊บรู้สึกร่างกายเลยร่างกายหายใจออกหายใจเข้ายืนเดินนั่งนอนรู้สึกเลยเบอร์ 6เบอร์ 6เบอร์ 6ทุกวันสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอารมณ์และจิตใจสลับกับนั่งสมาธิปล่อยจิตให้รวมลงไปถ้าจิตไม่รวมก็จะนั่งแบบอยู่กับปัจจุบันซึ่งจะเห็นการเพ่งที่ติดมาจากการทำสมาธิแบบเดิมๆที่ยังไม่หายไปขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำค่ะทำไปอีกนะทำได้ไม่เป็นไรที่ทำตอนนี้ใช้ได้มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแหละแต่นั่งเพ่งอยู่ไม่มีอะไรดีกี่ปีก็แค่นั้นอะอย่างนี้สังเกตไหมเราเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงแล้วเรานั่งสมาธินิ่งไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงให้ดูนะไม่เจริญปัญญาเนี่ยจิตมันยังเคยชินที่จะเข้าสมาธิรู้สึกไหมมันเคลิ้มออกไปมันเคลิ้มไม่ใช่เคลิ้มตั้งมั่นนะมันเคลิ้มอีท่านี้นะมันจะไหลออกไปเคลิ้มรู้สึกรู้ทันจะไหลแล้วเรารู้นะรู้ทันถ้าดูจิตไม่ออกดูกายไปเลยจิตมันหนีเก่งแต่กายมันไม่หนีไปไหนถ้าดูจิตไม่เจอดูกายไว้นะยังไงก็มีของให้ดูเบอร์ 6ยังติดการน้อมจิตให้นิ่งนะมันจะเผลอปุ๊บมันจะน้อมเข้าไปทันทีเลยต้องคอยไปเรียนรู้ตัวนี้ไว้พอน้อมปุ๊บรู้ปั๊บเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยที่จะเริ่มจับได้แล้วใช่ไหมจำได้ไหมจำได้แล้วผ่านเบอร์ 7เบอร์ 7ถือศีล 5สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำในรูปแบบทุกวันผมละอนุสัยที่ไม่ดีได้บางส่วนแต่ทำสมาธิไม่ได้ขอหลวงพ่อโปรดชี้แนะกรรมฐานที่เหมาะกับจริตของผมด้วยครับจิตของเรามันดุนะมันจริงจังเจริญเมตตาเยอะๆนะนั่งสมาธิบริกรรมไปเมตตาผู้นังอรหังเมตตาอะไรเงี้ยทำเรื่อยๆใจมันจะร่มเย็นนะไม่กระสับกระส่ายภาวนาเราไม่ได้ทำด้วยจิตใจที่เหี้ยมหาญนะใช้ใจธรรมดาเจริญเมตตาบ่อยๆใจมันจะร่มเย็นเป็นสุขแล้วคราวนี้มันจะเห็นสภาวะต่างๆได้ดีขึ้นนะถ้าเราภาวนาด้วยจิตใจแข็งแกร่งเหี้ยมเกรียมแบบนั้นเราเหี้ยมเกรียมกระทั่งกับกิเลสนะเราเจอตัวนี้เราก็สู้ตายเจอตัวนี้เราก็สู้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นหรอกเหนื่อยช่วงนี้เจริญเมตตาก่อนนะให้ใจมันร่มเย็นเป็นสุข
แล้วต่อไปไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในกายเราก็รู้สึกอะไรเกิดขึ้นในจิตใจเราก็รู้สึกเราจะไม่ต้องละกิเลสเพราะกิเลสไม่มีให้ละทันทีที่กิเลสเกิดแล้วเรามีสติรู้กิเลสมันดับไปแล้วไม่ต้องละไม่มีให้ละเพราะฉะนั้นเวลาที่เราภาวนาถูกต้องนะเราไม่มีกิเลสจะให้ละนะราคะเกิดเรามีสติรู้กิเลสดับแล้วไม่มีราคะให้ละแล้วโทสะเกิดเรามีสติรู้โทสะก็ดับไม่มีโทสะให้ละแล้วงั้นถ้าใจเราร่มเย็นเป็นสุขสงบนะแล้วสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาเรารู้ทันเราจะเห็นทุกสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามานั้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตรงนี้เราเดินปัญญาแล้วล่ะนะแล้วเราไม่เหนื่อยนะภาวนาแบบไม่เหนื่อยเราไม่ได้ไปละไม่ได้ไปสู้อะไรกับใครเราแค่เห็นว่าสิ่งนี้ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไปใจของเราก็ร่มเย็นเป็นสุขอยู่นะตรงนี้หลงนะจิตมันหลงไปนะแผ่เมตตาก็แผ่สบายๆนะไม่ได้ผลักดันกระแสเมตตาให้พุ่งออกไปไม่ต้องนะหายใจไปนึกถึงเมตตาไปอะไรอย่างเงี้ยสบายๆใจมันก็มีความสุขพอมีความสุขนะกระแสเมตตามันจะเกิดขึ้นตรงที่เราบริกรรมเมตตาอะไรนะยังไม่ได้เมตตาเป็นอุบายแต่ตอนที่ใจเราร่มเย็นเป็นสุขขึ้นมานะมันมีเมตตาอัตโนมัติขึ้นมานี่พอใจเราร่มเย็นเป็นสุขแล้วนะเราก็ไม่ได้ติดสุขเราก็เห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงอะไรแปลกปลอมเข้ามาในใจเราก็รู้ทันเอานะพอจำได้ไหมที่หลวงพ่อบอกนะปรับใจให้มันนุ่มนวลอ่อนโยนสบายเป็นธรรมชาตินะด้วยการเจริญเมตตาไม่ได้ปรับอย่างนั้นในนั้นไปแกล้งทำนะไปบังคับจิตจะไม่มีความสงบไม่มีความสุขหายใจไปนึกเมตตาผู้นังอรหังเมตตาอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะไม่ให้เคลิ้มมีสติอยู่ให้ใจสงบลงไปแล้วใจมันจะเย็นร่มเย็นนะกระแสเมตตาจริงๆก็จะเกิดขึ้นไอ้ตรงที่ท่องเมตตานั้นยังไม่มีเมตตานะความเมตตามันเกิดเมื่อจิตของเราร่มเย็นเป็นสุขถ้าจิตมันร่มเย็นเป็นสุขแล้วเราก็มองลงไปร่างกายนี้ก็สัตว์ตัวหนึ่งนะเราก็มีเมตตาต่อไอ้ร่างกายนี้ด้วยเวลาจิตมันเห็นกิเลสผ่านมาผ่านไปมันก็รู้สึกจิตนี้ก็น่าสงสารจิตนี้มีภาระมากทั้งวันทั้งคืนนะจิตมันก็เมตตาจิตตัวเองด้วยมันจะไม่เหี้ยมเกรียมกับตัวเองด้วยนะไม่เกลียดกายไม่เกลียดจิตตัวเองมันก็เมตตากายนี้จิตนี้ถึงจะเป็นของเรานี้นะมันก็สัตว์ตัวหนึ่งแล้วก็เมตตามันเหมือนกันเนี่ยคอยทำภาวนาเรื่อยๆนะเราก็จะเห็นต่อไปไม่เห็นหรอกกายนี้ไม่ใช่เราจิตนี้มันไม่ใช่เราเรามองมันในฐานะที่มันเป็นสัตว์ตัวหนึ่งนะที่มันน่าสงสารตรงนี้ไม่เอานะตรงนี้เราแต่งจิตให้นิ่งอย่าแต่งจิตหายใจสบายๆเห็นร่างกายหายใจนะก็บริกรรมเมตตาอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ดีนะจิตอย่างนี้ดีนะรู้สึกไหมมันอ่อนโยนมันนุ่มนวลใช่ไหมจิตอย่างนี้ดีมากๆนะอย่างนั้นจิตมันเกิดธรรมปีติขึ้นแล้วเราก็แค่รู้แค่เห็นนะมันก็สิ่งที่แปลกปลอมผ่านมาแล้วก็ผ่านไปจิตเรามีกำลังดีแล้วนะสติเรารึกรู้อะไรก็เห็นไป
ทุกสิ่งทุกอย่างน่าสงสารหมดเลยกายนี้ก็น่าสงสารจิตนี้ก็น่าสงสารมีแต่ภาระทั้งวันเลยมีความเมตตาครองใจของเราไว้การภาวนาเนี่ยจะร่มเย็นที่สุดเลยตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้ไปแต่งจิตให้นิ่งอย่าไปแต่งมันหายใจไปสบายๆก็บริกรรมเมตตาเมตตาไปอย่างนั้นแหละนะทำไปนะจิตมันจะได้เดินเข้าทางสายกลางไม่เหี้ยมเกรียมเกินไปเบอร์ 8เบอร์ 8ปฏิบัติในรูปแบบก่อนนอนวันละ 15-30 นาทีด้วยการสวดมนต์และดูลมหายใจเห็นความคิดที่ผุดขึ้นมาเป็นเสียงในหัวเมื่อสงบลงจะมาดูกายที่นั่งแต่ก็สงบได้ไม่นานระหว่างวันเมื่อรู้สึกตัวจะดูกายที่เคลื่อนไหวทำงานดูความคิดที่ผุดขึ้นมาต้องทำอย่างไรต่อไปครับรู้ให้เยอะๆนะคิดให้น้อยๆความคิดของเราเยอะเกินนะคิดเรื่องธรรมะนี่แหละอย่าไปคิดเยอะธรรมะไม่ต้องคิดเยอะหรอกรู้เยอะๆนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจทำงานรู้สึกนะไม่ต้องค้นคว้าถ้าค้นคว้าแล้วใจจะฟุ้งซ่านนะใจยังฟุ้งซ่านง่ายอยู่เพราะฉะนั้นรู้สึกไปนะไม่มีอะไรให้รู้สึกก็เห็นร่างกายหายใจออกหายใจเข้าไปเวลาเดินก็เห็นร่างกายมันเดินไปแค่รู้สึกนะแล้วเวลามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจพอตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์เกิดความเปลี่ยนแปลงในจิตใจก็รู้สึกไปไม่ห้ามนะทำไปสม่ำเสมอนะใจมันฟุ้งเกินไปนิดนึงไม่มากหรอกฟุ้งนิดหน่อยเบอร์ 8เสร็จแล้วต่อไปก็จบนะพวกที่นั่งอยู่ในศาลานะที่หลวงพ่อสอนวันนี้รู้เรื่องไหมอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดบางทีรู้สึกคิดดีนะคิดอยากทำความดีอย่างงอนอย่างนี้นะลึกๆมีกิเลสแฝงไหมให้รู้ทันนะจะทำบุญทำเพื่อจะเอาหรือทำเพื่อจะลดเพื่อจะละอะไรเงี้ยนะสังเกตตัวเองไปคนที่จะทำเพื่อจะเอานะถ้ามีบุญนะมันก็ได้นะมันก็ได้แต่ไม่ว่าเราได้อะไรมามันก็เจือความทุกข์มาด้วยแหละมีเงินเยอะๆก็ทุกข์นะมีไอ้โน่นไอ้นี่ก็ทุกข์ไปเรื่อยๆนะงั้นทำความดีทำเพื่อลดละกิเลสลดละความเห็นแก่ตัวนะทำไปเพื่อสงเคราะห์โลกสงเคราะห์ผู้อื่นสงเคราะห์สัตว์อื่นอะไรเงี้ยมีโอกาสทำก็ทำไม่มีก็ไม่ต้องกลุ้มใจนะค่อยๆทำไปอย่างพวกเราบางทีเอาเงินมาให้หลวงพ่อนะหลวงพ่อรวมๆไว้บางทีก็ไปให้โรงพยาบาลให้อะไรทำบุญตามโรงพยาบาลตามอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปทำที่วัดนะที่หลวงพ่อทำไม่ได้บอกพวกเราว่าอย่าไปทำบุญกับวัดนะเดี๋ยววัดอื่นก็มาเหยียบหลวงพ่อแต่หลวงพ่อมองว่าตอนนี้ชาวโลกเดือดร้อนมากนะแทนที่เราจะไปสร้างวัตถุอะไรมากมายท่ามกลางความเดือดร้อนของผู้คนอะไรเนี้ยนะมันไม่ใช่ priority แรกนะตอนนี้คนลำบากมันก็ช่วยคนก่อนส่วนการรักษาธรรมะเนี่ยหลวงพ่อพยายามให้ธรรมะรักษาศาสนานะให้ธรรมะไม่ค่อยได้ชวนพวกเราสร้างวัตถุอะไรมากมายนักหรอกถาวรวัตถุในศาสนานะเราสร้างกันไว้มากมายนะเสร็จเราก็ต้องบำรุงรักษา
บำรุงรักษาชาวบ้านไม่ศรัทธาก็ต้องหาอุบายนะจัดงานโน้นงานนี้นะทำวัตถุมงคลขายทำอะไรจำเป็นนะถามว่าวัดเขาจำเป็นไหมก็จำเป็นมีเสนาสนะมีสิ่งปลูกสร้างอยู่ก็ต้องบำรุงรักษาอะไรเงี้ยนะนี่ถ้าเรามัวรักษาเรามัวแต่สร้างแต่วัตถุแต่เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับสร้างชาวพุทธนะต่อไปวัตถุนี้มันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นที่ท่องเที่ยวเฉยๆคนที่มาเที่ยวมันไม่ใช่ชาวพุทธเพราะชาวพุทธสูญพันธุ์ไปแล้วเหมือนในหลายๆประเทศไหมเขามีพุทธศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่นะแต่มันไม่มีชาวพุทธเพราะฉะนั้นจุดสำคัญในการรักษาศาสนาตอนนี้นะไม่ใช่การสร้างโน่นสร้างนี่หรอกแต่คือการสร้างชาวพุทธสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในใจพวกเราชาวพุทธทั้งหลายเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงแล้วนะใจมันจะอยากรักษาพระศาสนาเองอยากรักษาวัดขึ้นมาเองนะไม่ต้องหลอกลวงอย่างวัดหลวงพ่อใช่ไหมมาเห็นต้องเคยเรียรายสักบาทหนึ่งเลยนะพวกเราก็มาช่วยกันทำสร้างโน้นสร้างนี้ต้องคอยห้ามด้วยซ้ำไปนะงั้นอย่างทำบุญทำอะไรนะเราดูอะไรที่เป็นประโยชน์สูงสุดเงินทองของเรามีจำกัดอันไหนทำไปแล้วได้ประโยชน์กับคนอื่นนะใช่ได้ประโยชน์ของเราพูดอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าอย่าไปทำบุญกับวัดนะเดี๋ยวขอแถลงข่าวก่อน เดี๋ยวถูกตืบไม่ใช่อะไรหรอกนะวัดต่างๆเขาก็ลำบากอย่างพระเราปล่อยกุฏิสุดโทรมนี่ก็ไม่ถูกนะพระมีหน้าที่รักษาเสนาสนะนี่ไปสร้างกุฏิสร้างวิหารสร้างอะไรกันไว้ใหญ่โตนะแต่พระไม่มีวัดหนึ่งนะมีพระนิดเดียวแค่กวาดวัดก็ไม่มีแรงจะกวาดอะไรเงี้ยนะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรประโยชน์มันน้อยงั้นการสร้างสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นในใจของเราเนี่ยเป็น priority แรกพอเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงเราก็รู้แล้วอะไรควรอะไรไม่ควรอันไหนก่อนอันไหนหลังนะอย่างคนจะจมน้ำตายเนี่ยกับเราจะหล่อพระประธานเนี่ยควรจะทำอะไรก่อนนี่จะไปงานหล่อพระแล้วนี่คนกำลังจะจมน้ำเนี่ยก็ต้องรู้จักนะคนจะอดตายอยู่เนี่ยเรียกอะไรอุตรุดเลยนะมันถูกไหมอะไรเงี้ยก็ต้องรู้จักนะเป็นชาวพุทธนะเชิญกลับบ้านนะ